เลิกกินขนมซองเยอะๆแล้วเปลี่ยนมาเคี้ยวแครอทและบรอกโคลีกันดีกว่าแคลอรี่ต่ำวิตามินเพียบแถมช่วยขัดฟันด้วยนะใช่เลยครับพยาบาลโมสผัก2อย่างนี้คือซูเปอร์ฟู้ดที่ช่วยให้อายุยืนเลยนะแครอทเคี้ยวดังกล้มๆช่วยขัดคราบหินปูนเหมือนแปรงสีฟันแถมวิตามิน A สูงบำรุงสายตาให้ปิ๊งปังได้อีกนะบรอกโคลีตัวนี้ไฟเบอร์ทะลุจอช่วยให้ขับถ่ายคล่องปรี๊ดและเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงแต่กฎเหล็กก็คือบรอกโคลีต้องต้มสุกเสมอทั้ง2อย่างต้องหั่นชิ้นเล็กๆกันติดคอและที่สำคัญห้ามปรุงรสเด็ดขาดนะครับทุกคนกินดีดูแลความสะอาดดีแค่นี้แก๊งสี่ขาก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์แล้วครับ